ช่วงนี้พ่อก็เบาเดือน10พิธีกรกันแล้วกันค่ะครับสวัสดีครับออกมาลองบอลฝากตอนพี่น้องสกอนกันแล้วกันครับพี่น้องครับโอ้คนดีรู้ไหมใกล้จะมารักน้องอย่าดังชีวิตมาผิดหวังเจ้าไปซบเสียทีคนมีตังลืมความหลังสองเฮาเคยว่ากันเขากับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบอกเราข้างพบจะขึ้นวอก็ถูกยันจำเลีกทางให้เขาได้สุขกันนี่คือวันวิวาข้าพี่เอ๋ยแล้วมันอยู่เฉยบ่ได้คือมีไปมาไม่พี่เฮ็ดจังใดน้อมื้อนี้สิหนีนาไปอยู่ไสสิหนีนาไปอยู่ไสโอ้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 ยโอ้ยนัวโอ้ยนัวนี่นะเจ้าพี่ดองเจ้าขอบคุณทีมงานไทยทำครับผมวันนี้นะครับทีมงานโจมากอ่อนครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยพี่น้องครับกลั้นน้ำตาไม่ฟังตกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็นเธอเข้าสู่วิวาก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็นบัดนี้ไม่มีให้เห็นเธอเลือกเป็นแต่คนมีเงินที่เดินก้มน้ำตาหลับหมดหนทางน้องงามเสมอให้พี่ได้เพียงน้ำตาไม่สั่งลาแม้การบัดเชิญเห็นพี่เป็นคนต่ำเกินไม่มีเงินน้องเดินทางไปใจของอายทั้งสลายเบิดหาคือจังคนสิฟ้าก็เจ้าสามคำไอ้ชอบจำเจ้าหน้าซึ้งตาบานตอนในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้นความหมายมันความฝันพังหมดมาคือสุดแค่น้องก็อยากมองดาอยากไปมั่งงานแต่งของเขาแต่ว่ายังคิดทบทวนยังไงห้ามใจให้ลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไงเราควรอวยพรให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายในขึ้นมาก็อาจจะตายผิดหวังแพ้พ่ายด้วยความรุนแรงแม้เธอยังมีคำว่าสงสารช่วยมาปลานให้ตายดีกว่าร้อนเย็นจะเอาปืนยิงหรือเอามีดมาทิ่มแทนเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุดเธอแก้มแดงขอจงสิ้นใจเธอลืมใดมาตัดใจจากพี่พ่อคนนี้หัวแบงนั่งเจ้าแลนน้ำเบียบดังน้ำไหลบ่ขึ้นหลังบ่มีทั้งวันขึ้นดังขึ้นเอาทีสุดขี่น้องเขาฉลองงานแต่งไอ้พัดแพงอ่อนลาเป็นบ้าโวยโหนเสียงจนละโอ้ยควันแทบเป็นลมทันควันเทียบดังควันลงใจเอ
ผู้สาวนะครับผมดันขับรถแห่น้ำกันละกันครับโยพี่น้องโยหลีกหนทางไม่กีดขวางเส้นทางคนดี
32จดหมาย32ครับจดไปใครมี32ส่งน้องมาเป็นประจำงงเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทิมทำไมอนงจากใจบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนางก็มีไม่มากมายจากใจที่ไรก็มองกลัวหลักลางจะตอบไม่ต้องที่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่ดังคนวนวนทางชิมวนอ้อลำแต่เห็นดื้อใจและเจ้าผู้มีเจ้าของไว้เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายการนี้ถูกสั่งสับบ่อยากมองและกันบ่ชอบและยอมฉีกมันเลยดังพัวฉีกมันเลยดังพัวไม่สะดวกไม่ฟังคำตอบหรอกนะไม่สะดวกไม่ฟังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรจดหมายคนมีด้อยปมเอวลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์นักเขียนโดยความภาคเพียรรักนางล้นใจมันเกิดเขียนมา1 ใบปากใจแนบมา32แต่เจ้าบ่มองต้องตายแน่สิต้นแก่กันหน้าตัวลากไปนวลบ่ห้องสิตำจอมหลอดเงินละจังแม่นว่าสู้เตือนหัวอกพังดังแก่หัวอกพังดังแก่หากต้องเดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากต้องเดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รั
พร้อมสิไล่กันแม่นเจ้ารับได้สิกดให้กดต่อเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีเธอคอยเคียงฝันเลยกับปัญหาเสียงคำอินว่าให้จนเจ้าทนได้บ่รับได้บ่น้อคำพูดว่าเจ้าต่อยตำเกินเจ้าว่าปลอมอ้ายสิยอมรับปากตากตำเหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแต่ก็อ้ายอยากอยู่เด้หัวใจเจ้าทนได้หรือบ่นั้นเป็นเจ้าบ่ท้อยอมสู้ทุกทางทำเจ้าบางคนได้พอความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจเจ้าระไว้ที่ใจพร้อมที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกับครั้งเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไปดูแลทำทุกอย่างแล้วประเจ้ายังมีเขาดีก็ดีอีกใช่ไหมเอาเลิศละเอาที่สบายใจไปสาบายน้องละเจ้าจงไปดีถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีของหวานบ่มีความสุขเป็นทุกทั้งปีอายยอมอีกครั้งเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังมองสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานานบ่ต้องการพี่ความทางดอกนาบ่ต้องการพี่ความทางดอกนากันเป็นว่าไปแล้วดีก็ดีทางไหนก็สนใจเห็นบ่อยากให้ฉันอยู่เป็นทุกข์ถ้าเจ้าเลยมีสุขเพราะว่าเลยตายเมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจอยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธาเลือกเอาที่เจ้าสบายใจชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลาสิทธิ์ของเธอเลือก
ปล่อยเยี่ยวปล่อยพี่น้องเสือเมืองจังฟังป่ากำบายทางอีสานขึ้นหัวตาหวานเป็นอายอยู่บ้านนาป่านนี้เจ้าคงสินั่งน้องน้ำตายามเมื่อได้ป่าของมวนหยุดเอิงโบแนมฝนน้ำย้อยแดดอ้อยๆอย่ามืดแลง น้องทำแทนคือสิบนใจสับสนหาต้นลาหาอายอีกบ่โดนจะกลับไปหาหน้ามนต์อย่ามองมนเลยหัวใจอายคิดฮอดเจ้าคือนางคืนฮอดพี่บ่อยากจากไกลน้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้มีเงินทองเมื่อไรจะไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ผ้าที่ผ้าทอเลี้ยงหลายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนายานแต่เจ้านั้นเป็นไปแต่หลายทางอายสั่งนามากับป่าอย่าลืมอายเด้อเอิ้นสั่งลองครับเบิ่งจังปังป่ากำป่าทางอีสานน้องพี่อย่าเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัยมีเงินก็เมื่อไรจะไปสู่ขอเอวบางนั่งเพิ่งแต่ป่าที่บ้านทองเลี้ยงหลายน้ำตาไหลส่วนหัวใจจะเกี่ยวกับนางอยากแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตาง อายสั่งงานมากำป่าอย่าลืมอายเด้อ สวัสดีพิเศษเก่งยังมาก็แล้วกันนะคะพิเศษที่มาสาวสวยค่ะสวัสดีค่ะเด้อเชิญ เราเป็นห่วงสิตกดินนกก็เอาไว้บินสู่รุกรังแต่สุมหัวโตที่ออกจากหารมแกงหัวตั้งไปเที่ยวสันไทยบ้านเอิญมาเก่งนางฟ้าปากแป้งแต่งหน้าพร้อมกระเทินไหลสวดใช้กินแล้วออกสันกำขอเล่าเราเพิ่นให้โซคังเก่งนางฟ้าชายาผู้เมาแค่ฉันของเพิ่นแต่คนให้เอิญว่านางฟ้าบ่ลองดอกกันเอาผู้ชายหลักรองคำนั่งปากคือแหลกคือได้แท้ได้แสงซื่อคือว่าตาเหืออันว่าไปแสงสีเป็นให้เป็นผู้เอาเป็นนางฟ้าเ
ย่านผัวบ่ค่ะย่านผัวบ่บ่ย่านว่าสันว่า เมียกับบ่ยันผัวกับบ่ยัน ย่านยังไง ยันท่านนี่ก็เรียกภาษีมานี่แหละจะเป็นอยู่ไกลครับโอ้ยลูกไม่ใช่สุย โอ้ยสวยกับสวยเวิร์ดบ่ไกลยักษ์ตัว ไปซื้อเก้าเก้าออก73มาสุยค่ะ สวยล้านคนซื้อเจ้ เ
บอายุก่อนละตาละน้องเอ้ยที่มานั่งทำตาปิดปิดน้องอายุ30ทำไมยังสวยยังเด็กยังตึงตั้งน้องเอ้ยข้าวจังข้าวดังอาโมยยิ้มยังหวานเสียด้วยมาป่วยยังมองตาเปลวโทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋วแม่แจ๋วสัก5 ทีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเคยมามันเอามาตอน30โอ้ยแม่แก้ม2ยิ้ม30ดูเสียงสวยตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจละใจละเป็นน้องจบคู่มาน้ำตาไอ้ไหลยาวคิดเห็นเขาแต่กี้เขาเล่นห่วงกันโตไอ้นั้นเล่นอยู่ป.3เปิดว่าคู่คนทำอยู่ป.2นั่นเดินออกทอง2 โหน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแน่คำมัน
เฉยเฉยใจกินยากผมเอ่ยผมลาเอ่ยว่าชาดาวหน้ายามเราเฝ้าแอบคนรับคือเจ็บแสบไม่แน่เพียงกายหัวใจก็ได้แต่มาละไม้เห็นผู้เดินกายไปสอนนักเรียนเรียนลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวฮักบอกกาโบเท่านั้นตำสกุลใจว่าบุญอย่างคุณบุญมองหาวาสนาชาวนาสิสมโพนกเพียงนี้โอ้ตำเด็กไว้ ก่อนแล้วก็ว่าแต่งเนาะ อันนี้บอกโหน้ำเด้อ ให้เดือดเนี่ย หอมเที่ยเดียวเด้อแหม่ น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟังลำเดือนละคล้อยต้องรับจับให้กันสองอาตัว พี่จงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่ก่อนรีบแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจพร้อมให้ถ้อยคำสัญญารำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาละครแต่งทันทีขอเพียงได้ก่อนเพียงได้ก่อนจักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียที่โดนพี่ก่อนเต็มใจให้พี่ใส่สอนใส่ย้อนความหลังเสื้ออายจนไม่เบื่อแต่งงานกอดมือนั้นมือไม่มาหาสุดของมีราคาแล้วเพิ่นมาบ่มาไกลโอ้หัวใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงเนาะกอดแล้วให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อนี้ยังนองนางทุกอย่างที่แพงได้ก่อนพี่แล้วลงข้างมาแต่งนี่แสดงมาที่แก้ทำได้เสียที่ใดบ่ไงกับพี่เสื้ออีหลีจังใดยอมอายสู่แนวกอดดอกแล้วจังแม่นเพิ่นน่ะทั้งเฉยทั้งสมเป็นเลยบ้านบ่เคยเทนอนอายพี่ก็ได้ชมเรื่องของพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชมหัวนมพี่ก็ได้ฟังแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายก็มาใหญ่นี้เสียพี่จอยของเพชรลำคาขึ้นเดินดาวจักฟ้าน้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้า เพื่อนหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายก่อนละลืมนวดสายเห็นเป็นแท้น้อยขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคนสวยด้วยกันละกันนะคะหากตัวเดี๋ยวจัดให้เด้อ พี่ก็ได้ชมเรือนหอมพี่ก็ได้บายพี่ก็ได้ชมเรือนหอมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปก่อนแนวกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายก็มาใหญ่ดีเสียฟรีจอยของเพชรลำคาขึ้นเดือนดาวจังฟ้าน้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้าขึ้นหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายก็ละเลือกนอสายสร้างเฮ็ดเป็นแท้น้อยมาอีกแล้วค่ะ เห็นเธอหนุ่มกางเกงยีนจนพอเห็นตอนสิ้นปีนออกมาเป็นทองส่วนบนกับส่วนจุนพูนส่วนล่างสมนูนมาหน้าซูนแต่เด้นองกางเกงฟิตจนเป็นของได้แต่ยืนแต่แลมองภาพเราน้องบาดใจยี่ห้อยังเด้น้องลาบอกไอ้เถิดนะสิเสื้อมาให้ไหมใส่แล้วไอ้ก็วัดขนาดมันสิจักกี่บ้านสิซื้อให้สามไป
เดี